Green Beret 7 Special Forces Group และทหารจากกองทัพชิลีดำเนินการกระโดดร่มทางทหารบนระดับความสูงหรือแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีจากเครื่องบินลำเลียง C-130H-3 Hercules ในห้วงการฝึก Emerald Warrior 2015 ซึ่งเป็นการฝึกประจำปีของกระทรวงกลาโหมสหรัฐดำเนินการโดยหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศลูกเรือบนเครื่องบินลำเลียงปฏิบัติการพิเศษ MC-130J Commando 2 จากฝูงบินปฏิบัติการพิเศษที่ 9 จากฐานทัพอากาศ Cannon Air Force Base ในนิวเม็กซิโกดำเนินการกระโดดร่มทางทหารในระดับสูงหรือการดิ่งพระสุธาของทหารโดดสูงเปิดร่มต่ำพร้อมกับทีมผู้ควบคุมการรบทางอากาศของ U.S. Air Force รวมถึงปฏิบัติภารกิจเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกลางอากาศณเฮอร์เบิร์ตฟิลด์นาวิกโยธินกองบินขนส่งเชื้อเพลิงทางอากาศที่ 252 ฝูงอากาศยานทางทะเลที่ 14 กองบินนาวิกโยธินที่ 2 ขนส่งทีมบุคลากรร่วมจำนวน 20 คนของสหรัฐจากฝูงบินยุทธวิธีพิเศษที่ 123 และหน่วยคอมมานโดทางอากาศของชิลีพร้อมด้วยจักรยานยนต์ขนาดเล็ก 50cc 2 คันบนเครื่องบินขนส่งทางทหาร Lockheed Martin C-130J Super Hercules เมื่อวันที่ 28 เมษายนการทำงานกับ Marine Aerial Refueler Transport Squadron 252 VMGR ฝูงบินนาวิกโยธินขนส่งเติมน้ำมันทางอากาศที่ 252 ทีมได้ลงจอดและวางตำแหน่งมินิไบค์ 50cc 2 คันที่สนามบินก่อนที่จะบินขึ้นอีกครั้งและเปิดปฏิบัติการกระโดดร่มแบบดิ่งพระสุธาลงไปยังสนามบินเพื่อดำเนินภารกิจ Jump Clearing Team ตามแผนที่วางไว้การเหินเวหากับหน่วยรบชาวอเมริกันช่วยให้เราได้รับการฝึกเพื่อก้าวไปข้างหน้ารูดี้หัวหน้าทีมของหน่วยคอมมานโดทางอากาศของชิลีกล่าวการทำงานร่วมกันช่วยให้เราทำภารกิจในอนาคตบนสมรภูมิรบอย่างสมบูรณ์แบบบนเรือบิน Hercules ผู้เชี่ยวชาญการกระโดดร่มของชิลีและฝูงบินยุทธวิธีพิเศษที่ 123 ของนาวิกโยธินสหรัฐทำงานเคียงข้างกับอาจารย์ผู้ฝึกหรือ Marine Crew Master ในระหว่างการกระโดดร่มเพื่อความปลอดภัยความเร็วและเทคนิคที่เหมาะสมจะถูกนำไปใช้เราจะทำรายการตรวจสอบก่อนกระโดดเพื่อให้แน่ใจว่าการปฏิบัตินั้นสำเร็จรวดเร็วและปลอดภัย Staff Sergeant Arno Sosa Crew Master จาก VMGR 252 กล่าวเมื่อเราตรวจความปลอดภัยด้านในของเครื่องบินและเปิดทางลาดด้านหลังแล้ว Jump Master จะดูแลจัมเปอร์ของเขาในขณะที่ผมบอกลมและบอกเวลาก่อนที่จะกระโดดเมื่อการกระโดดเสร็จสิ้น Crew Master จะถ่ายทอดข้อมูลให้นักบินทราบผมแจ้งให้นักบินทราบเมื่อจัมเปอร์ที่ไปคนแรกและจนถึงคนสุดท้ายหลังจากนั้นเราจะให้จำนวนจัมเปอร์ทั้งหมดและรางเลื่อนสำหรับขนย้ายสิ่งของลงสู่ระดับล่างทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าการกระโดดเป็นไปอย่างปลอดภัยการเป็นพาร์ทเนอร์ชิพระหว่างการปฏิบัติภารกิจต่างๆและประเทศพันธมิตรในระหว่างการฝึกซ้อมจะช่วยยกระดับความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นมันเป็นความร่วมมือที่ยอดเยี่ยมกับกองกำลังอันยิ่งใหญ่รูดี้กล่าวการฝึกร่วมกันและทำภารกิจให้สำเร็จในห้วงการฝึก Emerald Warrior มีผลต่อหน่วยคอมมานโดของเราในอนาคตนำพาคนของเราและกองกำลังอเมริกันมารวมกันเป็นสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น Emerald Warrior เป็นการฝึกรบร่วมที่นำโดย Air Force Special Operation Command ที่จัดการฝึกอบรมก่อนปรับใช้สำหรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐระหว่างหน่วยงานและประเทศพันธมิตรณเฮอร์เบิร์ตฟิลด์รัฐฟลอริดาทหารมากกว่า 2,100 นาย
เข้าร่วมใน Emerald Warrior เป็นเวลา2 สัปดาห์ Emerald Warrior ในปีนี้มีสถานการณ์การฝึกอบรมที่ซับซ้อนมากขึ้นซึ่งใช้กลยุทธ์เทคนิคและขั้นตอนขั้นสูงเป็นการซ้อมรบโดยใช้การฝึกทั้งแบบจริงและเสมือนจริงองค์ประกอบ3ประการที่ได้รับการรับรองในการฝึกอบรมได้แก่การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดการเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวน Emerald Warrior เป็นหนึ่งในแบบฝึกไม่กี่ขนาดที่คุณจะได้ทำภารกิจบางส่วนและทั้งหมดในสถานการณ์ตอนกลางคืนภารกิจที่ดำเนินการในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมามีความซับซ้อนและบางครั้งก็ซับซ้อนกว่าภารกิจที่สร้างมาการซ้อมรบเกิดขึ้นในพื้นที่ฝึกหลายแห่งตั้งแต่ Herbert Field Eglin Air Force Base Apalachicola ในฟลอริดาแคมป์เชลบีStennis Space Center ในมิสซิสซิปปีเทือกเขาเพลแฮมในแอลาบามาและ Cannon Air Force Base ในนิวเม็กซิโก